เป็นไง อร่อยมาก จริงเหรอ มากยกกำลังมาก เป็นต้มแซลมอนกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมรสชาติเป็นไงครับ หอมมาก อืม กล่องนัวกับน้ำปลาดีมาก สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ ห่างหายไป 3 อาทิตย์เลย เพราะว่าสุกัญญาไปจอร์ลีอยู่แถวๆกรุงเทพนะฮะประมาณ 20 วันนะครับ อุปกรณ์ไม่มีครับในการที่จะทำคลิปหรือว่าอะไรมาอัปโหลดนะครับ แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้ว เพราะว่ากลับมาถึงบ้านได้ประมาณ 2-3 วัน นี่ฟังเสียงก็น่าจะทราบแล้วว่า คาบูตันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับจะทำเมนูที่มันเสริมวิตามินซีหน่อยหนึ่งนะของโปรดด้วยนะครับเกลไปที่กรุงเทพเนี่ยเกลไปเจอเพื่อนนะครับแล้วก็ไปที่ร้านตำแหลกบ้านนอกนะครับตรงรามคำแหงของเพื่อนคุณเปิ้ลวินัทนะเขาก็ให้ปลามานะครับก็คือหัวปลาแซลมอนครับแล้วก็หางเขาเรียกอะไรโซนกระดูกของปลแซลมอนคือแซลมอนเนี่ยมันเป็นปลาที่แบบทุกคนรู้ดีครับว่ามันเป็นปลาแบบหรูหรามากเลยอ่ะคือมันเป็นปลาที่อร่อยมากนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะไม่ว่าจะเป็นส่วนหนังส่วนหัวส่วนกระดูกอะไรก็แล้วแต่รับรองว่าเอามาทำอาหารนะครับได้คุณค่าด้วยอร่อยด้วยหอมด้วยไม่ทิ้งเลยสักส่วนหนึ่งนะมีคุณค่ามากเพราะว่ามันแพงนะครับดังนั้นวันนี้สุกัญญาจะเอาของที่เพื่อนให้เนี่ยครับเอามาทำอาหารเป็นเมนูโปรดของสุกัญญาแล้วก็จะใส่ซอสวัตถุดิบของน้องพรอะไรไปตามดูกันเลยครับโอเคนะครับวัตถุดิบที่เราจะใช้นะวันนี้ก็จะมีนี่เครื่องต้มยำนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ข่านะครับผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็มะนาวมะเขือเทศนะครับแล้วก็เห็ดออริจินะครับนี่แล้วก็หัวปลาแซลมอนส่วนปลาแซลมอนไปลุยกันเลยเดี๋ยวต้มยำวันนี้เนี่ยเป็นปลาแซลมอนแต่คุณยาจะลองใส่ความเป็นแจ่วลงไปนะฮะนี่น้ำจิ้มแจ่วนี่บอกเลยว่าใช้ได้หลายเมนูมากถ้าใครไปย้อนดูคลิปนะครับไม่ว่าจะหมักเอาไปทอดไปอะไรนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยแต่วันนี้จะลองใส่ในต้มยำจะออกมาเป็นยังไงเนื้อลุยแจ้สมุนไพรที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ล้างปลาให้สะอาดเตรียมไว้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งฮะเราขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยต้มยำเนี่ยลืมได้ไงเนี่ยต้องใส่หัวหอมนะครับหอมนี่ใช้เป็นหอมหัวใหญ่หรือว่าจะเป็นหอมแดงแบบไทยๆเราก็ได้แต่ถ้าจะเอากลิ่นแบบเขาเรียกกลิ่นเยอะหน่อยนะฮะกลิ่นแรงหน่อยก็เป็นหอมไทยของเรานะครับประมาณใส่เยอะได้ยิ่งดีนะครับประมาณสัก 4-5 หัวนะครับแบบลูกใหญ่ๆประมาณนี้เอาอีกนะเป็นหวัดด้วยเติมหัวหอมเข้าไปเยอะๆ นี่ครับโอเคล้างให้เรียบร้อยเหมือนที่บอกมาหลายคลิปนะครับเพราะมันจะมีเชื้อราดังนั้นก็ไปทำกันครับเนี่ยฮะทุกอย่างเราก็หั่นให้เรียบร้อยนะหอมหัวแดงหอมแดงเราก็เอาปอกเปลือกนะครับล้างแล้วทุบแบบบุบๆหน่อยใส่ลงไปเลยครับเห็ดออริจินี่2หัวนี้คือแบบเยอะมากเลยนะเอาค่ะเราก็จะมาปรุงกันเลยเริ่มเราก็ใส่น้ำลงไปเลยครับเนื้อปลาเนี่ยครับมันน่าจะเต็มหม้อเลยทีเดียวเชียวถ้าเราคิดว่ามันจะเต็มหม้อเราใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวครับใส่น้ำประมาณสักเนี่ยโอ้โหลิตรหนึ่งได้เทคนิคก็คือเราใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ
2 หยิบตอนนี้มันก็เดือดแบบพุ่งพล่านนะครับ เราจะให้เขาพุ่งพล่านสักหน่อยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอตัวน้ำผักเนี่ยครับมันจะได้ออกมานะครับตะไคร้หัวหอมนะครับมันจะได้ออกมาต้มยำเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะฮะแล้วก็อร่อยมากเป็นซิกเนเจอร์ของคนไทยเราเลยทีเดียวแต่ละภาคนะครับปรุงรสก่อนนะครับก่อนที่จะใส่พวกเนื้อปลาทั้งหลายแหละครับน้ำปลาประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะครับน้ำตาลนิดหน่อยนะครับประมาณสักช้อนชานะน้ำจิ้มแจ่วครับน้ำจะเป็นสีข้นๆเลยอร่อยแต่ว่ายังไม่จบสูตรนะเอาหัวปลาหย่อนลงไปเลยครับปลาเนื้อปลาเศษที่เหลือนะครับหย่อนลงไปเลยกดให้มันลงไปในน้ำนะครับแต่ว่าอย่าคนนะครับแต่ว่าปลาแซลมอนไม่ค่อยคาวมากเท่าไหร่เอาเห็ดออริจินะครับโรยลงไปข้างหน้าเลยทีนี้เรารอเดือดนะครับไขมันปลาเริ่มออกแล้วนะครับปลาสุกง่ายนะครับอย่าต้มนานเพราะว่าถ้าต้มนานมันจะเละเริ่มเดือดเต็มที่แล้วนะดูจากกระบวนการของเขาใส่ผักชีฝรั่งนะครับบีบมะนาวปิดไฟได้เลยเนี่ยเพราะว่าความร้อนยังอยู่เนื้อปลาสุกง่ายมากนะครับจำไว้นะครับว่าเนื้อปลาสุกง่ายมากโรยพริกป่นจบเรียบร้อยแล้วครับอีก1 เมนูนะครับที่เหมาะมากสำหรับคนเป็นหวัดอย่างเช่นสุกัญญาในตอนนี้นะครับ มีมะเขือเทศนะฮะมะนาวแล้วก็สมุนไพรนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำจิ้มแจ่วบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากครับลองทำที่บ้านนะครับท้าทายเลยว่าคุณจะบอกเลยว่ามันเป็นต้มยำที่แปลกแต่ว่าอร่อยมากๆมีกลิ่นอายเป็น culture ของทางคนอีสานเขาหน่อยจะเป็นต้มแซ่บก็ไม่เชิงจะเป็นต้มยำแบบในเมืองก็ไม่ใช่แต่ว่าแซลมอนเนี่ยไขมันบอกเลยว่าดีกับร่างกายสุดๆเลยครับขอบคุณมากที่ติดตามชมวันนี้คลิปง่ายๆอย่างนี้นะครับในครัว Make it easy นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรแต่ว่ามันต้องง่ายอย่างนี้นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของน้องพรนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างนะครับตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาด้วยเข้าไปชมกันก่อนครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรสั่งได้นะครับจำนวนเยอะๆนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ